สวัสดีครับผมแน็กนะครับจากช่อง P Grid ครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวไมค์สำหรับกล้องหรือโทรศัพท์มือถือราคาถูกนะก็คือตัวนี้เลยไมโครโฟน Boya BY MM1 นะครับสำหรับตัวไมโครโฟน Boya BY MM1 ตัวนี้นะครับราคามันถูกในท้องตลาดเนี่ยถือว่ามันถูกที่สุดสำหรับมือใหม่นะครับก็คือราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่589 บาทหรือตกราวๆ600 บาทนะครับก็ได้มาทั้งชุดนี้เลยนะครับทีเนี้ยผมจะมารีวิวมันนะครับแต่ไม่ใช่รีวิวแกะกล่องแต่เป็นรีวิวจากการใช้งานจริงแล้วเนี่ยผมพบปัญหาอะไรบ้างนะครับสำหรับของที่อยู่ในกล่องนี้เดี๋ยวผมจะเอามันออกมาเลยแล้วกันเหมือนเสกได้นะครับของมาแล้วของที่ก่อนที่เขาจะให้มานะครับก็จะมีอันดับแรกคือตัวนี้เลยตัวไมโครโฟนนะครับซึ่งตัวไมโครโฟนตัวนี้นี่ผมใช้ดูใกล้ๆมันจะมีโลโก้โบย่าอยู่นะครับจะเป็นไมค์สติ๊กแบบนี้เป็นไมค์แท่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวไมโครโฟนเป็นพระเอกหลักของเรานะครับและในกล่องเขาเนี่ยจะให้ตัวขาจับล็อกมาขาจับล็อกเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ายืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะครับเพื่อเวลามันสั่นๆเนี่ยมันจะได้ไม่มีเสียงนะครับแล้วก็จะมีตัว Dead Cat เนี่ยหรือเขาเรียกขนแมวเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวกันลมนะครับตัวกันลมนี่จะช่วยให้เสียงลมที่มันมาทะเนี่ยมันจะไม่มีเสียงลมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาจะให้สายมาด้วย2สายแบบสายแรกนะครับจะเป็นสายที่แบบว่างอยืดได้แบบนี้สายตัวนี้นะครับเขาจะใช้ไว้สำหรับการเชื่อมต่อกับตัวกล้องกับไมโครโฟนนะครับเนี่ยใช้เชื่อมกันนะครับหัวนี้จะเสียบเข้ากับไมโครโฟนนะครับหัวนี้จะเสียบเข้ากับกล้องนะครับแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันต้องใช้อีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายนี้เขาจะให้มามันจะเป็นสายตรงๆนี้นะครับหัวงอเนี่ยเสียบเข้ากับโทรศัพท์เสียบเข้ากับตัวไมค์นะครับไมโครโฟนส่วนหัวตัวเนี้ยหัวตรงๆเนี่ยจะเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งของผมเนี่ยผมใช้งานร่วมกับโทรศัพท์มือถือเป็นหลักเพราะว่าผมไม่มีกล้องนะครับโอเคอันดับแรกเลยเนาะที่ผมจะพูดถึงตอนผมซื้อมาแล้วผมก็สิ่งแรกที่ผมพบเลยว่ามันเป็นปัญหาก็คือเอาเป็นปัญหาก่อนนะปัญหาก็คือไมค์ตัวเนี้ยถ้าคุณมีเวลาคุณจะเอาไปติดกับโทรศัพท์มือถือของคุณเนี่ยคุณจะต้องใช้กิฟต์ล็อกเนี่ยล็อกตัวไมค์ใช่ไหมครับแล้วคุณจะติดตั้งได้เนี่ยคุณจะต้องมีฮอตชูเพราะขาเป็นแบบฮอตชูนี่ให้ดูเพราะขาเป็นแบบฮอตชูถ้าคุณจะติดกับโทรศัพท์ของคุณเนี่ยตัวขาจับโทรศัพท์คุณเนี่ยต้องมีฮอตชูให้มันเสียบเข้าไปแล้วก็ทำการล็อกนะครับมันถึงจะใช้ได้นี่คือข้อแรกเลยที่เป็นปัญหาแล้วคือคุณต้องไปหาซื้อตัวขาจับโทรศัพท์มือถือที่มันมีที่ล็อกฮอตชูด้วยนะครับนี่คือปัญหาที่ผมเจอปัญหาข้อที่2คือในการใช้งานจริงเนี่ยผมว่าเสียงมันอาจจะเบามันก็ไม่ดังมากเสียงมันเบาเดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ดูนะครับแต่ว่าตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินเนี่ยไม่ใช่เสียงจากตัวไมค์นี้เสียงที่คุณได้ยินเนี่ยก็เป็นเสียงของไมค์โบย่าเหมือนกันแต่ว่าเป็นไมค์โบย่าแบบไมค์สายนะครับนี่ที่ติดปกเสื้อนี่เดี๋ยวผมจะมารีวิวมันในคลิปถัดไปนะครับว่าไมค์ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับมากลับมาที่ไมค์ของเราตัวไมค์ตัวนี้ครับผมข้อเสียข้อแรกคือมันติดใช่ไหมแล้วข้อ2คือตัว Dead Cat นี่แหละครับถ้าหากว่าคุณใส่ Dead Cat เข้าไปแล้วคุณจะสังเกตว่ามันจะฟูขึ้นมาทันทีเลยมันจะดูมีพื้นที่ขึ้นมาเยอะขึ้นซึ่งเวลาคุณเอาไปติดกับโทรศัพท์มือถือคุณเนี่ยถ้าหากว่ากล้องคุณเนี่ยมันเป็นเลนส์วายมากๆเนี่ยไอตัวขนเนี่ยมันจะไปติดอยู่ในกล้องนะครับมันจะไปติดอยู่ในเลนส์กล้องคุณต้องมีการดึงตูดให้มันเชิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งบางทีก็ลำบากขึ้นนะครับคุณอาจจะต้องใช้ตัวฮอตชูที่มันติดแล้วไม่บังมุมกล้องคุณต้องไปหาซื้อเอานะว่าคุณจะใช้แบบไหนนี่คือข้อเสียส่วนเราพูดถึงข้อดีบ้างข้อดีของตัวนี้เนี่ยผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยเพราะว่า
เดิมทีเนี่ยผมใช้ไม้สายผมใช้อยู่เนี่ยแล้วไม้สายเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของการออกถ่ายงานที่เป็นงานภาคสนามนะครับเพราะว่าคุณจะถ่ายไปแล้วก็มีสายไม่ได้คือว่าผมมาเคยไปถ่ายที่ฟาร์มแกะนะครับรีวิวตัวฟาร์มแกะนี่แหละแล้วถ่ายไปแล้วมันก็มีสายพลุงพลังสรุปว่าแกะมากัดสายนะครับแต่โชคดีที่ไม่เข้านะครับคือแกะเนี่ยมันก็กัดไปทั่วแหละครับมันก็มากัดสายผมเพราะมันพลุงพลังผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มาเพื่อหวังว่าความพลุงพลังมันจะหายไปแล้วมันก็หายไปจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้คุณได้ฟังเสียงจากตัวไมค์ Boya BY MM1 ดูนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมติดตั้งก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับตอนนี้ผมได้ใช้ตัวไมค์ Boya BY MM1 แล้วอันนี้เป็นเสียงจากตัวไมค์นะครับในระยะเท่าเดิมแล้วคุณสังเกตว่าผมจะไม่ได้ใส่ตัวไมโครโฟนตัวนั้นแล้วเนี่ยเป็นเสียงจากตัวไมค์หลักๆเลยครับก็ลองฟังดูว่าเสียงเป็นยังไงผมเนี่ยพูดจากระยะห่างจากไมค์เนี่ยประมาณ1.50 เมตรนะครับผมยื่นสุดแขนให้มันถึงไมค์เลยนะครับผมต้องโผล่ตัวไปประมาณเนี้ยถึงจะโดนไมค์นะครับในระยะ1.50 เมตรเสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเรามาลองดูที่ระยะ2 เมตรนะครับโดยประมาณนะลองดูอันนี้น่าจะเป็นระยะประมาณ2 เมตรครับตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างก็ลองฟังดูจากห้องนี้นะครับห้องนี้กว้างประมาณ4x5 เมตรนะครับเสียงมันก็จะก้องกว่าข้างนอกหน่อยนึงนะครับตัวไมค์ Boya BY MM1 เนี่ยเขาจะใช้เสียงในระยะแนวตรงนะครับก็คือผมพูดเข้าอย่างนี้นะครับก็ตัวไมค์ต้องหันมาทางผมจากด้านอื่นเนี่ยมันจะจับเสียงเนี่ยไม่ดีนะครับผมจะลองที่ระยะต่อไปนะครับตรงนี้จะเป็นระยะประมาณ3 เมตรนะครับเสียงเป็นยังไงบ้างได้ยินไหมเอ่ยนะครับเสียงจะประมาณนี้โอเคอันนี้คือการทดสอบเสียงจากตัวไมค์ Boya BY MM1 นะครับแล้วถ้าหากมีคนถามว่าอ้าวแล้วมันเป็นยังไงข้อดีข้อเสียก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่าข้อดีของมันเนี่ยคือมันสะดวกมันเสียบกับมือถือแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ได้เลยแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับข้อเสียของมันคือมันต้องมีอุปกรณ์เสริมอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองให้ทดสอบระหว่างเสียงตัวไมโครโฟนนะครับกับตัวไมโครโฟนติดตัวเครื่องนะครับของมือถือซึ่งตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือเป็น iPhone SE นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไมค์จากมือถือนะครับครับผมตอนนี้ผมเปิดไมค์จากมือถือแล้วนะผมใช้เสียงเลเวลเดิมเลยเท่าเดิมเลยแล้วก็พูดในระยะเท่าเดิมอันนี้ก็คือ 1.5 เมตรของไมค์มือถือนะครับ iPhone SE เสียงเป็นยังไงบ้างแตกต่างจากเสียงของไมค์ Boya BY MM1 หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองที่ระยะ2 เมตรนะครับตอนนี้ระยะประมาณ2 เมตรนะครับเป็นยังไงเสียงของโทรศัพท์มือถือพอได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองที่ระยะ3 เมตรนะครับตอนนี้เป็นระยะ3 เมตรนะครับเสียงโทรศัพท์มือถือเป็นยังไงพอได้ไหมครับนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้กลับมาใช้ตัวไมโครโฟนของตัวไมค์สายแล้วนะครับเราจะเห็นได้ว่าตัวไมโครโฟนจากไมค์สายเนี่ยมันค่อนข้างจะเสียงดังกว่าเยอะเลยนะครับจริงๆผมเคยลองเทียบแล้วนะครับว่าจริงๆเสียงของตัวไมค์จากตัวไมค์ Boya BY MM1 นะครับกับตัวไมค์ประจำเครื่องของโทรศัพท์นะครับของ iPhone SE ของผมเนี่ยระดับความดังเนี่ยมันพอๆกันนะครับมันรู้สึกเหมือนไม่ดังขึ้นเท่าไหร่ในบางทีเสียงของ iPhone SE อาจจะดังกว่านิดนึงด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในเรื่องของความนุ่มของเสียงเนี่ยครับก็ต้องให้เป็นตัวของไมค์ตัวนี้เป็นตัวชนะไปนะครับซึ่งถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยให้เรียงลำดับนะครับก็จะเป็นตัวไมค์สายแล้วก็เป็นตัวไมค์ Boya BY MM1 แล้วก็จะไปสู่ตัวสุดท้ายคือไมค์ของโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นจุดเด่นของมันเนี่ยนะครับก็คือมันกันเสียงจากกันลมได้ดีสิ่งที่มันทำได้ดีกว่าโทรศัพท์มือถือคือมันกันลมได้ดีกว่านะครับมันเหมาะกับงาน outdoor นะครับ
งานที่คุณจะต้องเก็บเสียงคนพูดหลายๆคนหรืองานที่คุณต้องเดินไปถ่ายไปตัวนี้มันจะเหมาะกว่าจะบอกว่าไมค์สายเพราะมันจะพลุงพลังนะครับส่วนเรื่องเสียงเนี่ยที่มันเบาเนี่ยคุณสามารถไปดึงให้มันดังขึ้นได้ในโปรแกรมอีกทีหนึ่งแต่ว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยผมจะไม่ได้ทำการดึงเสียงแต่อย่างใดเพื่อที่จะได้เห็นว่าเสียงจากตัวไมค์เนี่ยมันไม่ได้ดังขนาดนั้นจริงๆเพราะว่าก่อนผมจะซื้อมาเนี่ยผมก็ดูคลิปอื่นๆซึ่งผมก็เข้าใจว่ามันจะดังขึ้นแต่ความจริงแล้วมันค่อนข้างจะเบากว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับก็ประมาณนี้ครับหากใครชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าผมจะมารีวิวเป็นตัว Myboya BY-M1 นะครับจะเป็นตัวที่ผมถือตรงนี้นี่ตัวที่อกนี่เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ